คนคะตอนนี้ฟองกำลังนั่งอยู่บนรถไฟที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบอาร์เธอร์ซีนะคะต้องบอกก่อนว่าฟองนั่งมาจากซาวส์โบว์เนาะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะต่อรถไฟรอบหนึ่งนะคะไม่นานแล้วก็แค่เปลี่ยนชั้นชาลาแล้วก็มาขึ้นรถไฟขบวนนี้นะคะคันทรีไซด์มากค่ะบรรยากาศจะให้ดูคือบรรยากาศแบบเขียวไปหมดเลยค่ะแล้วก็ระหว่างทางที่นั่งมาจากซาวส์โบว์ I love it. Wonderful. Take a picture. Wonderful Please. view. Yeah. เลกอาร์เธอร์ซีเนี่ยก็อยู่ทางฝั่งตะวันตกของออสเตรียนะคะความสำคัญของทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทะเลสาบที่กูสตาฟ คลิมจิตรกรคนสำคัญชาวเวียนนาออสเตรียเนี่ยนะคะชอบมาสเปนไทม์ชอบมาใช้เวลาในช่วงซัมเมอร์เขาสร้างสรรค์ผลงานด้วยแรงบันดาลใจจากวิวทิวทัศน์ของทะเลสาบแห่งนี้เยอะมากๆเลยกูสตาฟ คลิมเนี่ยเป็นศิลปินในช่วงประมาณปลายศตวรรษที่ 19 นะคะซึ่งเป็นช่วงที่ศิลปะแบบอาร์ตนูโวกำลังเบ่งบานแล้วก็ด้วยลายเส้นด้วยซิกเนเจอร์การสไตล์การวาดของกูสตาฟ คลิมเนี่ยทำให้เขาเป็นที่โดดเด่นมากๆถึงแม้ว่าในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เขาอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงหรือไม่ได้โด่งดังนะคะก็เป็นศิลปินอีกคนที่ค่อนข้างจะอาภัพเลยค่ะการวาดทิวทัศน์แล้วก็การวาดคนในสไตล์ของคลิมเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะเวลาวาดคนเนี่ยคลิมก็จะมีความนุ่มนวลมีลายเส้นที่อ่อนโยนเนาะแต่ว่าพอเป็นทิวทัศน์เนี่ยเขาจะมีความเฉียบคมมีความแข็งแกร่งอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ชัดเจนขณะเดียวกันเขาก็มีความเป็นอิสระนะคะวันนี้เราอาจจะมีแบบกิจกรรมตามรอยกูสตาฟ คลิมกันนะคะหวังว่าฝนจะยังไม่ตกในช่วงที่เราไปนะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างจะมีเมฆประมาณนึงเลยนะถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ที่ซาวส์บวกแดดค่อนข้างเปรี้ยงเลยค่ะจะมีฝนก็ช่วงเย็นนะตอนนี้ไม่มีใครเลยบนรถไฟเอ้ยเห็นก็ตายไหมทุกคนและที่ฟองเพิ่งจะรู้ตอนมาถึงอาร์เธอร์ซีนี่เลยนะคะว่ายังมีศิลปินอีกคนที่ชอบมาสเปนไทม์ที่นี่เหมือนกันนั่นก็คือกูสตาฟ มาเลอร์คีตากวีที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งซิมโฟนีนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะฟองก็มาอยู่ในรถนะคะของคุณโจฮันนาทัวริสต์บอร์ดของอาร์เธอร์ซีอาร์เธอร์เกานะคะ Hi. My name is Joanna. I work for the tourist board at Lake Attersee since 19 years. I was born in a small village named Bayrek, Lake Attersee, and I never have left my village to work in another village. I ever worked in my hometown village for now 40 years. เป็นเกียรติมากเลยเพราะว่าคือแบบว่าคุณโจฮันนาคือเกิดที่นี่ทำงานที่นี่มาตลอดแล้วก็วันนี้เขาก็จะได้แบบว่าเป็น local guide แบบว่า honor local guide ที่จะพาเราไปเที่ยวนะคะตอนนี้ก็คือเรากำลังอยู่ในเส้นทางรอบๆทะเลสาบเดี๋ยวจะให้ดูนะคะThis is the Lake Attersee Yes, right? this is Lake Attersee. It's 21 kilometer long. It's drinking water. You can drink this water. Gustav Klimt come first in 1900 Yes. from Vienna to Lake Attersee, and he was very impressed of the colors. He stay here for the summer month because in Vienna it's very hot in summer. He was swimming in the morning. He stand up early, 6 o'clock. Then he made a little walk. Then he's swimming and then he's painting. He do a lot of painting women. But the landscapes, the most of the landscapes are painted here. Sometimes in summer, the color of the lake is turquoise and violet waves, small waves, violet small waves. Wow. And he painted this. He was deeply impressed of the color of this lake. So and this is I think in Vienna in Leopold Museum. Yes. You can see this. We cruise around the lake and I will show all the pictures
pictures in Thailand how beautiful our landscape is. So, definitely พอดีว่าผ่านบ้านเพื่อนของคุณโจแฮนนานะคะเขาเลยพาเรามาแวะแบบไม่ได้นัดล่วงหน้า ซึ่งเป็นบ้านอัลไพน์เก่าแก่ที่สวยมากเลยค่ะทุกคน I love it. Wonderful. Take picture. Wonderful view.วิวของบ้านหลังนี้คือที่สุดละค่ะทุกคนสวยแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะคือเราสามารถนั่งมองอยู่ตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงเลยอะจริงๆเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มคลิมเทรลจุดแรกที่เป็นรูปปั้นของกูสตาฟคลิมนะคะซึ่งรอบๆทะเลสาบแถวนั้นเนี่ยเขาจะมีป้ายที่อธิบายเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปแลนด์สเคปให้เราเดินตามรอยคลิมเป็น10จุดเลยค่ะ Last 2 years, I think 1916 till the summer 1916 and 1917, he stay here. ทีนี้ระหว่างทางเราผ่านสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งก่อนนะซึ่งสำหรับคนที่เล่นดนตรีคลาสสิกเนี่ยจะตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่ามันคือกระท่อมหลังเล็กที่กูสตาฟมาเลอร์มาแต่งซิมโฟนีเบอร์ 2 และเบอร์ 3 ที่นี่ล่ะค่ะ Aller Komponierhäuschen. ในห้องจัดแสดงชีวประวัติของมาเลอร์แล้วก็เปียโนแต่ว่าไม่ใช่ตัวเดียวกับที่มาเลอร์เคยใช้แต่งเพลงนะรวมไปถึงเรื่องราวของซิมโฟนีเบอร์ 2 และเบอร์ 3 ด้วยค่ะ แวะทานมื้อกลางวันแป๊บหนึ่งนะคะคุณโจฮาน่าเขาพามาที่ร้านนี้ซึ่งเราก็ไม่พลาดกาแฟออสเตรียแน่นอนค่ะแถมพอขึ้นรถแล้วยังเปิดเพลงมาเลอร์ให้เราฟังด้วยนะคะ We will see it later. The Gustav Klimt Center, we cannot go inside now because it's open. It starts the season on the 4th of June. น่าเสียดายที่ช่วงที่เราไปเนี่ยคลิมเซ็นเตอร์เขายังไม่เปิดทำการนะซึ่งด้านในเขาจะแสดงภาพวาดของคลิมมากมายเลยค่ะแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสเดินทัวร์ไปตามจุดต่างๆรอบทะเลสาบนะคะโดยมีอาสาสมัครซึ่งเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ให้เกียรติมาพาเราเดินแล้วก็อธิบายข้อมูลแบบแน่นมากๆเลย He ค่ะ never was sitting in front of the building. He always sitted far away, 1-3 kilometers, with the helping of opera glasses, you know. You have, here are the very old big trees. This not the same trees. This is the path to the castle. In this area there are 46 pictures of this area, of this landscape, and he liked to draw flowers, all kind of flowers. This is called a cottage garden, also a farm garden. This was very popular at this time. These are sunflowers. He was very acquainted to another painter, to Egon Schiele. And he also painted a lot of sunflowers. You see, this is now in the Belvedere. This is a very important museum in Vienna. And sometimes it is private, a private collection. You don't know where it is because it is hidden. And this is destroyed. And here you have Italian garden landscape. Gustav Klimt often went to Italy, to the Lake Gardasee. Do you know this lake? This lake is similar to Attersee, and Gustav Klimt loved also to go to Italy, to Gardasee.